บรรยากาศยามเช้านะครับวันนี้เป็นบรรยากาศเวลา6:47 นาทีนะครับพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นดีเลยครับฝั่งนู้นก็จะเห็นเป็นกลุ่มก้อนของสายฝนนะครับตอนนี้ไม่มีคนเลยครับเพราะว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็จะเหมือนมาพักอยู่บนหาดส่วนตัวนะครับน้ำทะเลใสมากครับ